คมที่ไปลุยปอกทุเรียนมานะครับโอ้โหเป็นคมที่ล้มทุกสไตล์เลยนะครับเริ่มแรกนะครับอันนี้คือ90นะครับครึ่งหนึ่ง45นะครับอีกครึ่งหนึ่งของ45ก็คือ 22.5 นะครับนี่คือสภาพที่ได้จากความละเอียดของหิน220กริตนะครับก็คือมีดสไตล์ญี่ปุ่นไซส์8 นิ้วนะครับแต่ว่า made in China นะครับตัวนี้เป็นลายค้อนนะครับเพื่อไม่ให้ติดเวลาหั่นเวลาสไลด์นะครับตัวนี้เอาไปออกศึกมาครับน้องภรรยาเอาไปออกศึกมาให้แฟนยืมไปปอกทุเรียนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เอากลับมาแล้วเดี๋ยวเรามาลองมาดูคมกันนะครับว่าคมว่าเป็นยังไงเรียกว่ามีดลุยทุเรียนไซส์8 นิ้วเลยนะครับจื้อโอ้โหหาความคมไม่เจอครับไปเจอเปลือกทุเรียนมาเดี๋ยวเราไปดูคมเขาว่าเป็นยังไงนะครับไปมาลองมาดูคมกันนี่นะครับคมที่ไปลุยปอกทุเรียนมานะครับโอ้โหเป็นคมที่ล้มทุกสไตล์เลยนะครับมียับเยินโอเคทั่วทั้งด้านตั้งแต่ต้นยันน่าจะยันปลายแล้วครับโอเคมีทั้งพับทั้งบุกแล้วก็แหว่งเป็นช่วงๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาปากกาเมจิกน้ำเงินมามาร์กไว้นะครับว่าช่วงไหนบุกเยอะๆเนี่ยเราจะได้ฝนให้มันราบเรียบที่สุดนะครับโอเคนี่เราไปดูช่วงปลายๆดีกว่านะครับเป็นยังไงบ้างส่วนใหญ่แม่ค้าทุเรียน น่าจะใช้ตรงนี้แหละครับเป็นจิกเข้าไปเพื่อจะเจาะนะครับเนี่ยครับรอยพับของคมมีดนะครับโอเคมีแหว่งโอ้เปลือกทุเรียนนี่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยโอเคนี่แหละครับล้มยุบมีทุกอย่างนะครับก็ปกติครับมีดใช้งานต้องเป็นอย่างนี้แล้วครับโอเคอันนี้พับมาด้านนี้นะครับพับเข้าหาตัวท่านผู้ชมนะครับโอเคอันนี้ก็พับไปด้านนู้นนะครับออกห่างตัวท่านผู้ชมนะครับโอเคมันก็เลยไม่คมครับธรรมดาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าจะปาดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเอาโคนก่อนเลยนะครับถ้าปาดกระดาษนี้ยังคมนะครับแต่ว่าฉีกแล้วนะครับถือกระดาษแล้วนะครับฉีกเป็นการฉีกกระดาษเอาแล้วนะครับตอนนี้มันไม่ปาดไม่คมนะครับเอาตั้งแต่ช่วงกลางๆเลยนะครับเป็นยังไงถูแล้วนะครับเนี่ยถูกระดาษนะครับปาดไม่เข้าแล้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฝนได้นะครับมีดสไตล์จีน made in China แต่สวยครับก็เลยซื้อมาน้องก็เลยไปเอาใจแฟนด้วยกันเอาเป็นลุยปอกทุเรียนแล้วเจอกันครับเราจะเริ่มจากหินอันนี้ว่าความละเอียดระดับ220กริตไปเลยนะครับโอเคอันดับแรกเดี๋ยวผมปรับหน้าหินก่อนนะครับเอาดินสอมาขีดให้เป็นตารางเลยนะครับขีดให้ทั่วเลยนะครับเราจะปรับระดับหน้าหินเขาให้ได้ระนาบก่อนนะครับโอเคแล้วก็มีหินสำหรับปรับหน้าหินนะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มปรับหน้าหินเลยนะครับถูไปเลยครับความละเอียดของหินตัดหน้าหินก็คือมีตั้งแต่ระดับ120กริตจนถึง180นะครับผมแล้วก็ถูไปอย่างนี้นะครับจนกว่าลายดินสอจะหายไปจนครบทั่วหน้าหินนะครับนะครับลบขอบนะครับลบขอบโอเคล้างหินให้สะอาดนะครับเราก็จะได้ระนาบหน้าหินที่ราบเรียบแล้วนะครับไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับระดับหน้าหินให้ราบเรียบนะครับเขาจะเว้าตรงกลางนะคือตกท้องช้างแล้วทีเนี้ยคมของมีดก็จะไปคมที่ส่วนด้านปลายกับด้านโคนนะครับแต่ตรงกลางจะไม่คมโอเคนะครับวิธีการตั้งคมมีดนะครับของผมจะฝนที่ระดับ15 องศาจนถึง 22.5 นะครับ
เริ่มแรกนะครับอันนี้คือ90นะครับครึ่งหนึ่ง45นะครับอีกครึ่งหนึ่งของ45ก็คือ 22.5 นะครับโอเคนะครับแล้วก็คุมคมมีดตรงนี้ไปนะครับโอเคเรามาเริ่มเลยนะครับวิธีการฝนนะครับเราฝนข้างนี้3 4 5สมมติว่าเราฝน5ครั้งเราต้องกลับมาฝนข้างนี้อีก5ครั้งนะครับ1 2 3 4 5นะครับแล้ววิธีการเช็คคมนะครับจะฝนปลายนิดนึง2 3 4 5เสร็จแล้วพลิกกลับมานะครับพอมีดตัวนี้ฝนแล้วเหล็กของเขานะครับเหล็กเขาจะดันขึ้นมาอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับแล้วทีเนี้ยเราอยากจะให้เขาคมเขาอยู่ตรงกลางเซนเตอร์อยู่ตรงกลางของสันมีดพอดีเราก็ต้องพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ฝนเขาไปอีก5ครั้งนะครับ2 3 4 5แค่นี้คมเขาก็จะมาอยู่ตรงกลางของสันมีดพอดีนะครับผมนี่คือการทำให้คมของเขาอยู่ตรงกลางนะครับผมโอเควิธีการเช็คคมนะครับสมมติเราฝนอันนี้5ครั้ง1 2 3 4 5เสร็จแล้วเราต้องการเช็คว่าเหล็กของเขางัดขึ้นมาหรือยังมีขนของมีดงัดขึ้นมาหรือยังเราเอานิ้วนะครับดันออกไปนะครับดันออกไปถ้ารู้สึกว่ามีความสากขึ้นมานี่ก็คือเขาฝนขึ้นมาด้านหนึ่งแล้วนะครับโอเคนะครับโอเคถ้างั้นผมเริ่มฝนแล้วนะครับผมเริ่มฝนจากด้านนี้ก่อนนะครับสตาร์ท220นะครับเป็นหินอันนี้ว่าจะ10ลองเช็คดูนะครับมีขึ้นมาแล้วนะครับโอเคทีนี้เราสลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับคุมคมมีดไว้นะครับตั้งแต่15องศาจนถึง 22.5 นะครับกะโดยประมาณเลยนะครับแต่ต้องฝนให้ทั่วทั้งด้านนะครับเพราะว่าเขาจะได้ทรงมีดความโค้งของเขาก็จะได้เป็นเหมือนเดิมนะครับโอเคลองดันดูนะครับโอเคขึ้นโอเคครบนะครับโอเคเสร็จแล้วเราก็จะปรับหน้าหินรับมีดไว้เลยนะครับเพื่อที่เขาจะได้สามารถใช้งานในครั้งต่อไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นที่หินนานิว่าระดับความละเอียด 1,000 กริดนะครับแล้วก็เรามาดูกันว่าคมระดับ220กริดความละเอียดหินเนี่ยสามารถสับกระดาษขาดได้หรือยังนะครับโอเคหลังจากที่เราเอาไปรับด้วยหินความละเอียดระดับ220กริดนะครับเดี๋ยวเรามาดูคมของเขาว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ยังไม่ได้ผ่านหนังสะบัดคมนะครับนี่คือสภาพที่ได้จากความละเอียดของหิน220กริดนะครับก็จะเม็ดขนเหล็กนะครับหรือว่าเบิร์นนั่นเองเบิร์นของเหล็กที่ฝนออกไปนะครับจะไม่มีความราบเรียบนะครับจะหยาบๆหน่อยนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมลองเอาไปสะบัดคมดูนะครับหลังจากที่เราเอาไปฝนด้วยหินรับมีดระดับ220กริดของนานิว่านะครับแล้วก็เอาไปจบด้วยหนังสะบัดคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูคมกันนะครับว่าเป็นยังไงจากเมื่อกี้นะครับที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับก็คือเป็นเบิร์นของเหล็กนั่นเองตอนนี้ผมเอาไปสะบัดคมละความราบเรียบก็ไม่มีรอยฟันปลาแล้วนะครับโอเคเราไปดูที่ปลายกันเลยดีกว่าดูว่าตรงปลายเป็นยังไงก็ราบเรียบแล้วนะครับไม่มีรอยฟันปลาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเขาจะสับกระดาษขาดไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระดับหินความละเอียด220กริดที่ไปฝนมาแล้วจบด้วยหนังสะบัดคมนะครับคมเขาจะเป็นยังไงนะครับติดอยู่นะครับไปต่อไม่ได้นะครับโอเคดังนั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นที่ระดับ 1,000 กริดต่อเลยนะครับฉีกนะครับไปต่อไม่ได้เลยนะครับต่อไปเราก็จะมาขึ้น
ความละเอียดหินระดับ 1,000 กริตนะครับของยี่ห้อนานิว่านะครับผมจะใช้ยี่ห้อนี้เป็นหลักนะครับผมโอเคอันนี้หน้าหินผมปรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับพยายามคุมองศาของมีดไว้นะครับตั้งแต่15จนถึง 22.5 ไว้นะครับผมเสร็จแล้วลองเช็คดูนะครับดันดูขึ้นแล้วโอเคแล้วก็คุมไว้นะครับโอเคลองเช็คดูนะครับโอเคขึ้นครบแล้วนะครับโอเคเสร็จแล้วเราก็จะปรับหน้าหินรอเลยนะครับเพื่อให้สามารถทำงานได้เลยนะครับในขั้นต่อไปปรับให้ได้ระนาบนะครับโอเคต่อไปเราจะขึ้นไปที่ระดับความละเอียดหินระดับ 3,000 กริตนะครับโอเคแต่ก่อนที่จะไปขึ้นระดับหิน 3,000 กริตเดี๋ยวผมจะเอามีดไปตบด้วยหนังสะบัดคมนะครับไปกันเลยเราเอามาสะบัดคมกันนะครับด้วยหนังสะบัดคมนะครับของผมจะมีอยู่2ด้านนะครับด้านความละเอียด 0.5 นี่คือผมสะบัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วตอนนี้ผมจะมาสะบัดอีกด้านนึงด้านนี้คือความละเอียดของหนัง 0.25 นะครับผมโอเคเริ่มกันเลยนะครับรูดเบาๆไม่ต้องใช้น้ำหนักมากนะครับลูบเพื่อให้เนื้อเหล็กที่มันเป็นขนเหล็กขึ้นมานะครับที่มันเป็นติ่งเหล็กเนี่ยให้มันหลุดออกไปนะครับผมเพื่อจะได้ความคมของคมมีดระดับสูงสุดของระดับ 1,000 กริตนะครับผมจากเอาไปรัดด้วยหินรับมีดระดับความละเอียด 1,000 กริตและจบด้วยหนังสะบัดคมนะครับเดี๋ยวเราไปดูคมของเขานะครับว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มจากโคนเลยนะครับโอเคความละเอียดเรียบเนียนของคมมีดนะครับตอนนี้ก็ดูละเอียดเนียนตามากขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงระดับขึ้นเงานะครับผมโอเคยังมีบ้างนะครับโอเคราบเรียบดีนะครับนี่คือระดับความละเอียดของ 1,000 นะครับแล้วสะบัดคมเลยนะครับเราไปดูปลายกันเลยดีกว่านะครับที่ว่าจะต้องใช้เจาะทุเรียนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงโอเคเรียบร้อยดีนะครับไม่มีร่องฟันปลาแล้วนะครับนี่คือความละเอียดของหินระดับ 1,000 นะครับแล้วก็จบด้วยหนังสะบัดคมโอ้มีช่วงปลายนะครับช่วงปลายยังแตกนะครับโอเคเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าเราจะฝนเพิ่มยังไงนะครับที่มาร์กสีน้ำเงินเนี่ยไว้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองสับกันดูนะครับผมหินรับมีดระดับ 1,000 กริตนะครับแล้วก็จบด้วยหนังสะบัดคมนะครับมีดปอกทุเรียน Made in China สาย 8 นิ้วนะครับยังติดอยู่นะครับยังติดอยู่นะครับติดในตัวที่แตกๆอยู่นะครับยังสะดุดอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาไปขึ้นระดับ 3,000 กริตเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูคมกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับครับต่อไปเราจะมาฝนด้วยหินรับมีดความละเอียดระดับ 3,000 กริตนะครับของนานิว่า Made in Japan นะครับโอเคผมเริ่มเลยนะครับโอเคลองเช็คดูนะครับโอเคขึ้นคมเสมอกันแล้วเราก็จะไปปรับระนาบหน้าหินเลยนะครับลบมุมโอเคหินจะได้ไม่บาดนะครับเวลาฝนโอเค
เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นด้วยหินระดับความละเอียด 6,000 กริดนะครับของยี่ห้อนานิว่า Made in Japan แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปส่องกับกล้องก่อนนะครับไมโครสโคปว่ารับผ่านระดับ 3,000 กริดไปแล้วคมมีดเป็นยังไงนะครับโอเคไปดูกันหลังจากเอาไปรับด้วยหินรับมีดความละเอียดระดับ 3,000 กริดด้วยหินนานิว่า Made in Japan นะครับเดี๋ยวเรามาดูคมกันนะครับว่าของเขาเป็นยังไงเริ่มจากโคนเลยนะครับโคนมีดโอเคราบเรียบดีแล้วนะครับความละเอียดก็เหล็กก็ดูเนียนละเอียดแล้วนะครับผมรอยฟันปลาต่างๆก็หายไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ได้รับด้วยหนังสะบัดคมนะครับตอนนี้ที่เป็นรอยแหว่งหลุมต่างๆตามที่ปากกามาร์กไว้นี่นะครับก็เราทำให้ราบเรียบก่อนละเมื่อกี้ช่วงปลายใช่ไหมครับที่มีปัญหาเดี๋ยวเราไปดูช่วงปลายกันเลยนะครับไปปลายมีดว่ารับด้วยระดับหิน 3,000 เป็นยังไงนะครับอันนี้คือสามารถจบงานได้แล้วนะครับระดับ 3,000 สำหรับหั่นผักปอกผิวผลไม้นะครับผมแต่ถ้าอยากจะถึงระดับแรกซูชิต้องระดับ 6,000 กริดนะครับถึงจะโอเคนะครับโอเคราบเรียบดีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปสะบัดคมด้วยหนังสะบัดคมนะครับแล้วเรามาดูกันว่าหลังจากสะบัดคมแล้วคมของมีดจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้จบด้วยหนังสะบัดคมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูคมกันนะครับว่าเขาเป็นยังไงเริ่มจากโคนเลยนะครับจะเงาขึ้นเลยนะครับความเงาและความราบเรียบนี่จะเงาขึ้นเลยนะครับราบเรียบดีแล้วนะครับเราไปดูช่วงปลายด้ามมีดกันเลยดีกว่านะครับที่ว่าเขาแตกยังแหว่งอยู่เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคคมดีนะครับโอเคไม่มีแหว่งเลยนะครับแล้วก็สะบัดคมมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคมของเขาจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับต่อไประดับ 3,000 ติดแล้วนะครับมีดปอกทุเรียนไซส์ 8 นิ้ว Made in China ครับไซส์ 8 นิ้วโอเคจบได้นะครับด้วยระดับความละเอียดหิน 3,000 และหนังสะบัดคมแล้วนะครับดูตรงโคนเลยนะครับโอเคใช้น้ำหนักน้อยนะครับโอเคแต่ยังดูฝืดๆอยู่นะครับคมเขายังถ้าจะให้แร่ซูชิได้นะครับจะต้องขึ้นไประดับ 6,000 นะครับนี่ผมถือ2 นิ้วนะครับน้ำหนักยังลงไม่ได้นะครับต้องเพิ่มน้ำหนักนะครับนี่โอเคครับเดี๋ยวเราไปขึ้นระดับ 6,000 กริดกันแล้วดูว่าเป็นยังไงนะครับครับต่อไปเราจะนำมารับด้วยหินรับมีดระดับความละเอียด 6,000 กริดนะครับของยี่ห้อนานิว่านะครับ Made in Japan อันนี้ผมปรับความระนาบของหน้าหินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะมาขึ้นระดับ 8,000 กริดนะครับอันนี้เหมือนจะเป็นขั้นสูงอีกระดับหนึ่งความคมระดับถ้าให้เรียกก็สูงกว่าระดับ 6,000 มีดแร่ปลาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปส่องกล้องกันว่าไอ้ที่เราฝนระดับ 6,000 กริดออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับหลังจากเราเอาไปฝนด้วยหินและมีดความละเอียดระดับ 6,000 กริดนะครับเดี๋ยวเรามาดูคมของเขานะครับว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มจากโคนกันเลยนะครับดูสภาพกายภาพของใบมีดนะครับเขาจะเงาขึ้นเลยนะครับระดับ 6,000 กริดแล้วก็คม
ของคมมีดเนี่ยจะละเอียดขึ้นนะครับดูแล้วจะเรียบเนียนแล้วก็ดูจากข้างนอกเนี่ยไม่ผ่านกล้องไมโครสโคปนี่จะเป็นเงาขึ้นแล้วนะครับถึงระดับ 6,000 นี่เป็นเงาแล้วครับตอนนี้คมที่ยังไม่ได้รับด้วยหนังสะบัดคมนะครับเดี๋ยวถ้ารับด้วยหนังสะบัดคมเนี่ยรอยที่เหมือนเป็นเสี้ยนสายฝนพวกนี้นะครับก็จะหายไปนะครับก็จะลื่นมากขึ้นนะครับเราไปดูช่วงปลายเลยนะครับเป็นยังไงบ้างช่วงปลายของเขานี่ค่อนข้างจะราบเรียบแล้วนะครับอันนี้ถึงระดับแร่ทำซูชิปลาได้แล้วนะครับระดับ 6,000 กริดเนี่ยนะครับสังเกตนะครับยังจะมีขอบเหล็กขนเหล็กนะครับเบิร์นมันยังล้มอยู่นะครับอันนี้ต้องเอาไปสะบัดคมด้วยหนังสะบัดคมนะครับเนี่ยครับที่เป็นเงาขึ้นมาเนี่ยครับโอเคเดี๋ยวเราเอาไปสะบัดคมด้วยหนังสะบัดคมแล้วเดี๋ยวเรามาดูคมกันอีกทีนะครับหลังจากที่เอาไปรับด้วยหินรับมีดความละเอียดระดับ 6,000 กริดนะครับและจบด้วยหนังสะบัดคมจะสังเกตได้ว่าคมของมีดนี่จะสะท้อนขึ้นเงาแล้วนะครับคมของมีดจะสะท้อนขึ้นเงาแล้วนะครับโอเคเราไปดูกันที่กล้องไมโครสโคปนะครับว่าคมเขาเป็นยังไงเห็นที่เป็นรอยสายฝนเยอะๆตอนแรกนะครับถ้าเปรียบเทียบกับภาพที่แล้วแล้วก็เหล็กที่พับอยู่ข้างบนตอนนี้คมเรียบเงาเลยนะครับรอยสายฝนก็มีน้อยมากนะครับสังเกตนะครับโอเคคมเรียบดีแล้วนะครับไม่มีรอยบุบรอยบินรอยฟันปลาแล้วนะครับโอเคเราไปดูกลางมีดกันโอเคค่อนข้างขึ้นเงาแล้วนะครับตอนนี้เงาจนกล้องแทบจะจับรอยบุบรอยแหว่งอะไรไม่ได้แล้วนะครับไปดูที่ปลายมีดกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากใช้หนังสะบัดคมนี่สแตนเลสนี่เงาเลยนะครับเรียบร้อยดีนะครับรอยฟันปลาหายทั้งหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคมเขาเป็นยังไงนะครับหลังจากรับด้วยหินรับมีด 6,000 กริดของนานิว่านะครับแล้วก็จบด้วยหนังสะบัดคมมีดลุยทุเรียนไซส์ 8 นิ้วนะครับ Made in China มาดูคมเขานะครับไม่มีปัญหาแล้วนะครับขาดเรียบร้อยนะครับโอเคนี่ยังโค้งไม่ได้นะครับอันนี้ยังโค้งไม่ได้นะครับถ้าปาดธรรมดาเบามากนะครับ2 นิ้วนะครับใช้น้ำหนักมีดล้วนๆนะครับยังสะดุดนิดนึงนี่ยังสะดุดนะครับโอเคถ้าจะทำเป็นรูปตัว S นี่ยังไม่ได้นะครับยังฉีกอยู่นะครับจะเห็นว่ายังฉีกนะครับโอเคนี่ถือว่าถ้าแร่ซูชินี่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าจะเอาสูงสุดขึ้นไปอีก1 ระดับก็คือระดับ 8,000 เดี๋ยวเราไปฝนกันเลยครับต่อไปเราจะมาขึ้นความละเอียดระดับ 8,000 กริดนะครับของเนื้อละเอียดหินรับมีดยี่ห้อนานิว่านะครับระดับ 8,000 กริดโอเคลุยกันเลยนะครับผสมน้ำนิดนึงนะครับมาให้หินเขาฝืดไปนะครับไม่งั้นเขาจะขูดจนมีดเป็นรอยนะครับโอเคฝนด้วยหินรับมีดระดับ 8,000 กริดไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นถึงระดับ 10,000 กริดแล้วนะครับผม
เราจะขึ้นถึงระดับ 10,000 กริดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่กล้องไมโครสโคปว่าระดับ 8,000 กริดเป็นยังไงนะครับคมของเขาหลังจากไปรับด้วยหินรับมีดความละเอียดระดับ 8,000 กริดนะครับเดี๋ยวเราไปดูคมของเขานะครับว่าเป็นยังไง 8,000 กริดนี่ยังไม่ได้สะบัดคมนะครับโอเคจะเป็นเหมือนรอยเส้นสายฝนนะครับแต่ความละเอียดของเนื้อคมเหล็กนี่ก็คมขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับสูงกว่าระดับ 6,000 คมจนบางจนเริ่มแตกแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปสะบัดด้วยหนังสะบัดคมกันอีกทีนะครับเนี่ยครับจะเป็นรอยละเอียดเล็กๆเหมือนเม็ดทรายละเอียดนะครับคมของเขาตอนนี้ก็คือละเอียดมากครับเนี่ยครับเป็นรอยเนื้อเหล็กที่มันพับมาอีกด้านหนึ่งนะครับในจังหวะที่ฝนโอเคถือว่าราบเรียบเนื้อเนียนขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับอันนี้เป็นรอยขนเหล็กนะครับเนี่ยครับที่เขาจะสากนิ้วเราเนี่ยครับนี่คือรอยขนเหล็กที่เกิดจากการฝนระดับ 8,000 กริดนะครับก็จะออกมาอีกนิดนึงโอเคเดี๋ยวเราเอาไปใช้หนังสะบัดคมแล้วเดี๋ยวเรามาดูคมเขาอีกทีครับว่าเป็นยังไงหลังจากที่เราเอาไปรับด้วยหินรับมีดความละเอียดระดับ 8,000 กริดนะครับแล้วจบด้วยหนังสะบัดคมนะครับเดี๋ยวเราไปดูคมกันนะครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับเริ่มจากโคนเลยนะครับรอยสายฝนนี่หายไปเลยนะครับตอนนี้ก็คือขึ้นเงาแล้วนะครับคมนี่คือราบเรียบแล้วนะครับไม่มีแหว่งไม่มีอะไรแล้วนะครับโหคมจนไม่เห็นรอยฟันปลาแล้วนะครับตอนนี้ราบเรียบดีนะครับไปดูกลางๆนะครับไปดูกลางๆกันราบเรียบนะครับขึ้นเงาคมขึ้นเงากริบเลยนะครับไปดูที่ปลายกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้แม่ค้าใช้กรีดนะครับใช้เจาะตรงนี้จะสำคัญเป็นพิเศษนะครับราบเรียบดีนะครับคมแล้วก็ความเงาของช่วงคมมีดนะครับจะราบเรียบดีโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคมเขาเป็นยังไงนะครับระดับ 8,000 กริดแล้วก็จบด้วยหนังสะบัดคมนะครับมีดปอกทุเรียนไซส์ 8 นิ้วครับเมดอินไชน่าครับก็คมนะครับ 8,000 นี่ก็ถือว่าจบนะครับพยายามจะทำเป็นรูปตัว S นะครับแต่ยังไม่ได้นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันให้ถึงระดับ 10,000 กริดเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เราจะมาขึ้นระดับความละเอียดของหินระดับ 10,000 กริดแล้วนะครับของยี่ห้อนานิว่านะครับ Made in Japan โอเคผมจะเริ่มเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาขึ้นที่ระดับ 12,000 กริดนะครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวเอาไปส่องก่อนว่าระดับ 10,000 กริดคมก็เป็นยังไงนะครับคิดความละเอียดระดับ 10,000 กริดนะครับตอนนี้คมทางกายภาพข้างนอกไม่ต้องผ่านไมโครสโคปนี่คือสะท้อนแสงขึ้นเงาแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่กล้องไมโครสโคปนะครับว่าคมเขาเป็นยังไงเงาเลยนะครับจะมีขนขึ้นอยู่นะครับขนของเหล็กนะครับเขาเรียกว่าเบิร์นนะครับยังขึ้นอยู่ก็คือตอนนี้ถ้าตัดก็ยังจะสะดุดอยู่นะครับผมสะดุดเพราะขนพวกนี้แหละครับผมโอเคตอนนี้สังเกตว่าจะเงาเลยนะครับนี่ยังไม่ได้ลงไปถึงหนังสะบัดคมนะครับดูคมนะครับเนี่ยครับที่สะท้อนแสงขึ้นมานี่คือเป็นเศษเนื้อเหล็กนะครับที่เขายังยื่นออกมานิดๆแส
ซึ่งจะทำให้สะดุดได้นะครับอันนี้คือระดับของดาบซามูไรแล้วนะครับที่ฝนระดับ10,000 กริดก็คือความคมของระดับดาบซามูไรนะครับคืออยากจะสัมผัสความรู้สึกของความคมของดาบซามูไรว่าเป็นยังไงนะครับโอเคราบเรียบนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปฝนด้วยหนังสะบัดคมแล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนะครับว่ามันจะเงาขึ้นอีกระดับไหมครับโอเคหลังจากที่เราเอาไปรับด้วยหินรับมีดระดับ10,000 กริดนะครับแล้วก็จบด้วยหนังสะบัดคมนะครับตอนนี้ดูข้างนอกทางกายภาพไม่ต้องผ่านกล้องนะครับเงานี่จะขึ้นที่คมมีดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่กล้องไมโครสโคปนะครับว่าเขาเป็นยังไงตั้งแต่โคนเลยนะครับรอยที่เป็นสายฝนนี่หายไปเลยนะครับโอเคขึ้นเงาราบเรียบดีนะครับคู่นะครับโอเคราบเรียบดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคมกันเลยดีกว่านะครับว่าไอ้ที่เขาไปรับด้วยหนังสะบัดคมมาแล้วผ่านหินระดับ10,000 กริดมาแล้วเป็นยังไงนะครับมีดปอกทุเรียนไซส์8 นิ้ว Made in China โอเคพยายามจะทำเป็นรูปตัว S นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะผ่าด้วยกระดาษธรรมดาสับตรงนะครับผมลองดูนะครับเขาไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ผมอยากได้ระดับสูงสุดนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นกันที่ 12,000 กริดกันเลยครับผมครับต่อไปเราจะขึ้นมาถึงระดับหินความละเอียด 12,000 กริดนะครับของยี่ห้อนานิวานะครับ Made in Japan โอเคครับโอเคผมน้ำเรียบร้อยนะครับลุยกันเลยนะครับจบพิธีของการรับมีดจนถึงระดับสูงสุดนะครับ 12,000 กริดของหินนานิวา Made in Japan ครับอันนี้ก็คือสำหรับรับดาบซามูไรแล้วนะครับความคมสูงสุดแล้วนะครับ 12,000 กริดเสร็จแล้วขออนุญาตลบหมึกตรงนี้ออกไปเลยนะครับเพราะว่ามันราบเรียบเสมอกันหมดแล้วก็ด้วยง่ายๆครับแอลกอฮอล์ฟู้ดเกรดนะครับพ่นไปเลยนะครับแค่นี้หมึกละลายมาแล้วครับเสร็จแล้วก็เช็ดออกมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปส่องดูก่อนนะครับด้วยกล้องก่อนแล้วก็จะจบด้วยหนังสะบัดคมอีกทีนะครับแล้วเราจะเอามาล้างด้วยฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานนะครับผมโอเคไปกันหลังจากที่เราไปรับด้วยหินความละเอียดระดับ 12,000 กริดไปดูคมกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงคมของเขานะครับรอยสังเกตว่ารอยสายฝนเนี่ยจะละเอียดมากนะครับจนแทบจะขึ้นเงาแล้วนะครับอันนี้จะเห็นว่ามีติ่งเบิร์นติ่งเนื้อเหล็กที่ยื่นออกมาเล็กมากๆนะครับเหมือนเป็นขนแมวนะครับเนี่ยเหมือนเป็นรอยแบบทรายเม็ดเล็กๆเลยนะครับก็ถือว่าอันนี้คือคมแบบสูงสุดแล้วนะครับค่อนข้างจะเงาเลยนะครับโอเคไปดูช่วงกลางๆมีดนะครับนี่ยังไม่ได้จบด้วยหนังสะบัดคมก็เงาขนาดนี้แล้วนะครับก็คือความฝืดนี่คือจะน้อยมากเลยนะครับเราไปดูที่ปลายกันเลยดีกว่านะครับปลายของเขานะครับ
ขึ้นเงาแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าจบด้วยหนังสะบัดคมก็คือมันจะเงายิ่งกว่านี้อีกนะครับทำให้เฉือนได้ราบเรียบยิ่งกว่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาไปจบด้วยหนังสะบัดคมแล้วเรามาดูคมกันอีกครั้งนะครับว่าเป็นยังไงหลังจากเราไปรับด้วยหินรับมีดความละเอียดระดับ 12,000 กริตของยี่ห้อนานิว่านะครับ Made in Japan แล้วก็จบด้วยหนังสะบัดคมนะครับเรามาดูคมกันนะครับว่าของเขาเป็นยังไงบ้างคมเรียบเนียนเลยนะครับดูละเอียดมากเลยนะครับความคมนี่คือขึ้นเงาเลยนะครับนี่นะครับไม่มีหลุมไม่มีป่อเรียบแล้วนะครับไอ้ที่ไปลุยเปลือกทุเรียนมาแล้วก็มีแหว่งมีหายตอนนี้ก็คือเรียบแล้วนะครับไปดูกลางๆกันนี้ดีกว่านะครับโอเคคมนี่ความละเอียดระดับ 12,000 กริตนะครับของเขาระดับดาบสมุไรแล้วนะครับความคมโอเคไปดูปลายๆกันจะได้เอาไว้เจาะทุเรียนให้สวยๆนะครับโอเคคมเรียบดีนะครับสุดปลายเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปดูคมของเขานะครับว่าระดับ 12,000 กริตเขาจะเป็นยังไงนะครับมีดปอกทุเรียนไซส์ 8 นิ้ว Made in China หลังจากไปรับด้วยหินรับมีดจนถึงระดับ 12,000 กริตและจบด้วยหนังสะบัดคมไปดูคมเขานะครับมีดปอกทุเรียนไซส์ 8 นิ้ว Made in China น้องพร้อมลุยทุเรียนอีกครั้งแล้วครับ